สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีดการให้สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับความสุขของผู้รับคือยินดีที่ได้รับสิ่งที่มอบให้ในขณะที่ผู้ให้นั้นสุขใจที่ได้ช่วยเหลือและแบ่งเบาความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันการให้ที่ปราศจากเงื่อนไขเป็นการให้ที่ทำให้ทั้งผู้รับและผู้ให้มีความสุขให้โดยไม่หวังผลตอบแทนให้ด้วยความเต็มใจและเปลี่ยนไปด้วยเมตตาจิตไม่รู้สึกเสียดายอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ให้นั้นและการได้รับนั้นสิ่งตอบแทนกลับคืนมาเป็นเพียงผลพลอยได้จากการให้เช่นการให้ของขวัญวันปีใหม่ก็มักจะได้รับของขวัญกลับคืนมาเช่นกันการให้มีอะไรบ้างเราทุกคนสามารถให้ได้ไม่จำกัดแต่ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และทำให้ผู้อื่นมีความสุขเพิ่มขึ้นไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมายถึงจะให้ผู้อื่นได้เพียงแต่มีเจตนาที่ดีและบริสุทธิ์ใจที่จะให้ตามกำลังของเราทุกคนสามารถเป็นผู้ให้ได้ประเภทของทานที่ควรให้มีอยู่4อย่างคือ 1. การให้วัตถุสิ่งของเช่นข้าวปลาอาหารน้ำดื่มปัจจัย4ที่จำเป็นของมนุษย์และให้ของที่กินได้และกินไม่ได้เช่นทรัพย์สินเงินทองของที่มีประโยชน์เครื่องประดับหลักทรัพย์ 2. การให้อภัยทานการยกโทษให้ด้วยการไม่พยาบาทจองเวรเป็นทานที่ให้ได้ยากมากที่สุดโดยเฉพาะการให้อภัยศัตรูหรือผู้ที่ทำร้ายเราอย่างสาหัส 3. การให้วิทยาทานให้ความรู้ทางโลกได้แก่ให้วิชาการความรู้ต่างๆศิลปะวิทยาการในการดำรงเลี้ยงชีพให้กำลังใจให้คำแนะนำส่งเสริมความรู้ต่างๆที่มีประโยชน์แก่ผู้รับ 4. การให้ธรรมทานให้ความรู้ทางธรรมได้ช่วยให้ทุกอย่างจะได้เห็นได้ว่า3ใน4อย่างเราทุกคนสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินทองเลยใช้จิตใจที่ดีไม่พยาบาทอภัยทานวิทยาทานและธรรมทานมีประโยชน์และช่วยค้ำจุนชีวิตคนช่วยให้เขามีที่พึ่งอาศัยในชาตินี้แต่ธรรมทานประเสริฐสุดเพราะช่วยให้เขาพึ่งตนเองได้ตลอดไปทั้งชาตินี้และชาติหน้าการให้ธรรมทานที่เกิดผลบุญสูงสุดผู้ให้ต้องมีเจตนาที่จะให้ด้วยความบริสุทธิ์ต้องมีพร้อมทั้ง3ระยะ 1. ระยะก่อนให้ทาน 2. ระยะที่กำลังให้ทาน 3. ระยะหลังการให้ทานทั้ง3ระยะนี้จำเป็นต้องมีใจที่บริสุทธิ์ร่าเริงและยินดีในการให้ทานที่ทำไปโดยคิดว่าผู้รับเองจะมีความสุขจากทานที่ตนได้สละให้ไป5ลักษณะของเป็นผู้ให้ที่ดี 1. ให้ด้วยความปรารถนาดีเป็นการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจากสิ่งที่เราให้ได้กระทำหรือจากสิ่งที่เราให้ก่อให้เกิดความสุขใจของผู้ให้ที่ได้ทำ 2. ให้ในสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์ต่อผู้รับเช่นให้กำลังใจให้โอกาสให้ความรู้ให้สิ่งที่ไปช่วยแก้ไขปัญหาแก่ผู้รับที่กำลังต้องการหรือขาดแคลน 3. ให้ในสิ่งที่เราสามารถให้ได้โดยที่ตัวเองต้องไม่ลำบากขัดสนหรือเราให้ไปแล้วตัวเราเองต้องไม่ทุกข์ยากลำบากการให้นั้นจะไม่เกิดผลถ้ารู้จักประมาณกำลังของตนที่จะให้ 4. ให้แล้วต้องสบายใจและเราต้องการเต็มใจที่จะให้สบายใจโดยไม่ฝืนใจตนเองหรือไม่เต็มใจที่จะให้เพราะถ้าให้แล้วทุกข์ใจไม่เต็มใจจะให้อย่าทำนอกจากเสียของทุกข์ใจไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวผู้ให้เลย 5. ให้อภัยเป็นการให้ที่ทำยากที่สุดเพราะไฟโทสะเผาใจเราตลอดเวลาจิตใจเราย่ำแย่อยู่จะให้อภัยได้อย่างไรเชื้อเพลิงแห่งไฟโทสะไฟโกรธยังเผาใจเราอยู่เลยเราต้องตั้งสติสงบใจนิ่งเฉยแล้วจะให้อภัยได้เป็นการปิติสุขสงบใจนิ่งเฉยและจะให้อภัยได้เป็นการปิติสุขกว่าให้สิ่งใดเมื่อทำใจได้ผลบุญยิ่งใหญ่เป็นการ
ตัดการจองเวรกรรมต่อกันในชาตินี้และชาติหน้า ตัวอย่างที่หนึ่งสามีภรรยาคู่หนึ่งมีสินเสมอกัน ทั้งคู่มาจากฐานะยากจนปากกัดตินถีบจนสร้างฐานะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แต่การได้มาของตำแหน่งนี้มาจากความอดอยากอดออมขี้เหนียวและแรงน้ำใจต่อผู้คน ไม่ว่าจะทำอะไรหรือจ่ายอะไรไป สามีภรรยาคู่นี้ต้องคำนวณถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับคุ้มค่ากับที่จะต้องเสียไปหรือไม่คำนวณเป็นผลประโยชน์ทุกเม็ดไม่ยอมเสียเปรียบอะไรง่ายๆสามีภรรยาคู่นี้ไม่ยอมทำบุญด้วยอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือการให้ทานแก่ใครเพราะมองว่าเป็นการสูญเปล่าไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาแต่ชอบถวายเงินบริจาคแก่วัดต่างๆหรือมูลนิธิต่างๆเพราะจะได้รับใบอนุโมทนาบุญกลับมาสามารถเคลมภาษีได้มีบ้างบางครั้งที่ให้ข้าวสารอาหารแก่คนยากจนแต่ของที่ให้นั้นเป็นข้าวสารที่มอดขึ้นเป็นละล้านตัวราขึ้นเป็นสีเขียวข้าวป่นแหลกไม่เป็นตัวถ้าเป็นผลไม้ก็จะเน่าเสียเละจนจับไม่ได้ราขึ้นสีเขียวถ้าเป็นน้ำมันนวดตัวก็จะหมดอายุเป็น10 ปีให้ยาแก้ไอจับตัวเป็นก้อนคิดดูว่าเก็บไว้นานขนาดไหนสามีภรรยาคู่นี้ไม่รู้ตัวว่าการกระทำของตนนั้นได้สร้างบาปอย่างมหันต์แก่ตนเองกินไม่ได้แล้วคนอื่นจะกินได้อย่างไรที่เป็นเช่นนี้เพราะสามีภรรยาคู่นี้ขี้เหนียวประหยัดการกินการใช้เก็บจนทุกอย่างหมดอายุใช้การไม่ได้แทนที่จะทิ้งไปกลับนำไปแจกให้คู่คนแถมยังคุยโอ้อวดกับคนต่างๆว่าเขานำแต่ของดีๆมาแจกให้คนครั้งแรกคนไม่รู้จะดีใจเพราะเปิดออกดูจะเป็นลมตายและสาปแช่งอีกนานวันเข้าทุกคนปฏิเสธที่จะรับของจากสามีภรรยาคู่นี้ที่นำมาแจกตัวอย่างที่สองสามีภรรยาอีกคู่หนึ่งบ้านมีฐานะปานกลางในแต่ละปีจะทำบุญ1 ครั้งคือในวันสงกรานต์ไปบังสกุลกระดูกบรรพบุรุษภรรยาจะทำพะโล้1 หม้อเบอร์32 เซนเป็นไข่กับหมู3 ชั้นเน้นน้ำมากๆเพราะถูกที่สุดทำอย่างเดียวเป็นเวลาถึง20 ปีเช่นนั้นไม่ไปเท่าไหร่น่าสงสารสามีภรรยาคู่นี้ที่ทำตัวเป็นเปรตอดอยากหิวโหยมากไปถึงวัดจัดของถวายพระสมทบกับญาติคนอื่นๆที่มาร่วมทำบุญด้วยกันพระยังไม่ทันจะลงสวดเลยภรรยารีบขออาหารจากญาติทุกคนตักใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านญาติก็ไม่ว่าอะไรอนุญาตให้เธอไปตักได้ตามสบายหลังจากจัดอาหารคาวหวานเพื่อถวายพระสงฆ์เรียบร้อยแล้วยังมีเหลืออีกเกือบเต็มหม้อเพราะทุกๆคนนำมาเผื่อให้ญาติได้กินกันพร้อมหน้าพร้อมตากันหลังจากที่พระทำพิธีสวดบังสกุลเสร็จแล้วกะว่าอาหารที่เหลือจากพระฉันก็ให้เด็กวัดเอาไว้กินแต่เปล่าเลยภรรยาของชายคนนี้นำถุงร้อนพลาสติกใบใหญ่มา1 กิโลเพื่อมาตักอาหารที่เหลือในหม้อตักเกือบหมดทุกหม้อของญาติทุกคนเหลือติดก้นหม้อไว้สำหรับให้ทุกคนกินหลังจากพระสวดแล้วพอญาติตักอาหารมาจะมาตักอาหารกินกันปรากฏว่าไม่มีอาหารเลยเหลือแต่น้ำก้นหม้อเนื้อไม่มีญาติถามว่าใครตักอาหารไปหมดทุกคนเงียบเพราะไม่มีใครสนใจตักอาหารขณะที่ทุกคนฟังพระสวดแต่สามีภรรยาคู่นี้ช่วยกันตักอาหารของญาติไปเก็บไว้ในรถยนต์ของตนเองจนเต็มท้ายรถยนต์เลยเธอพูดว่าบอกขออนุญาตแล้วไงก็เลยตักกลับไปกินที่บ้านประหยัดค่าอาหารได้เยอะเลยญาติต่างเมินหน้าขึ้นรถกลับบ้านใครบ้านมันทันทีพอปีต่อมาญาติทำอาหารมาหม้อเล็กๆเท่านั้นญาติคุยกันเองว่าสามีภรรยาคู่นี้คงอดอยากมากจึงทำพฤติกรรมเช่นนี้การกระทำของสามีภรรยาคู่นี้ทำตัวเหมือนเปรตที่หิวโหยมากญาติถามสามีภรรยาคู่นี้ว่าแต่ละปีที่มาเป็นมาอย่างไรบ้างชีวิต
ทั้งคู่ตอบว่าหากินยากลำบากอดอยากมากๆหากินไม่ได้เลยอาศัยกินข้าวกับลูกสาวเท่านั้นเองตัวเองก็ป่วยทั้งคู่มีโรคประจำตัวหลายโรคสามีภรรยาคู่นี้เห็นแก่ประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้าจึงเห็นแก่ตัวโดยไม่คิดว่าไม่ใช่ของตนเองเป็นของคนอื่นที่ตั้งใจมาร่วมทำบุญและกินกันในหมู่ญาติจนทุกวันนี้สามีภรรยาคู่นี้ก็ป่วยหนักและทุกข์ยากมากได้แต่คร่ำครวญว่าทำไมชีวิตเขาถึงลำบากเขาไม่รู้ตัวว่าในการกระทำของตัวเองที่ทำมา20ปีสร้างบาปมากขนาดไหนแย่งอาหารคนที่มาทำบุญเอามาเป็นของตัวเองสวัสดีค่ะ